ก็มาถึงน้ำตกชั้นที่3แล้วนะนี่มีเด็กๆเล่นด้วยนะนี่เขาก็มากันก่อนเราอะโคตรใจครับใจสมโอ้แบบแต่สุดผมไม่ได้เห็นมันสักทีแต่ผมจะไปถ่ายรูปนะโอ้มันสุดยอดจริงๆว่ะทุกคนหาไม่ได้แล้วแบบเนี้ยหน้าร้อนมีแบบเนี้ยดีมากเลยอะสุดยอดมากอะดูดิ